วันนี้มีใครต้องเลิกกับแฟนเธอที่ยังรักบ้างนี่นะเขาบอกว่านะความรักและชีวิตคู่เป็นอะไรที่ไม่แน่นอนนะในช่วงเวลาที่มีกันอยู่ในอยากให้เขาคุยกันได้มากๆเลยเดี๋ยววันหนึ่งเนี่ยถ้าเราเสียเขาไปเราจะเป็นคนที่เจ็บที่สุดนะยากดีครับคือว่าเราจะจากไปด้วยเหตุผลก็ตามแต่คนที่อยู่คือคนที่ทรมานมากๆเลยเดี๋ยวในเพลงนี้พิเศษแล้วพิเศษสำหรับคนที่โดนทิ้งไม่อยู่คนเดียวนะพิเศษสำหรับคนที่รอยังมีความหวังว่าเขาจะกลับมานะพอได้ฟังเธอพอมาบอกได้ว่าโอ้ลมหายใจได้คือเจ้าพอเจ้าไปเธอมีรักความรักใจสิตาให้เอาบอสไปไหนอยู่ในกระเป๋าอะไรเนี่ยอยู่ในรถโมเดลอยู่ด้านหลังวัยรุ่นอุบลราชธานีครับผมคนไหนที่ยังลืมแฟนเก่าไม่ได้นะห้องต่อไปอยากให้ช่วยผมร้องในบางทีก็ไม่ได้แต่ก่อนที่จะร้องห้องนี้นะใครมีมือถือใครมีไฟฉายใครมีกาสนะอยากให้เปิดและชูขึ้นมากับพวกเราแล้วดีกว่าครับผม
อยากเก็บภาพบรรยากาศนี้ไว้ในความทรงจำของผมนะขอบคุณนะใครมีชูขึ้นมานะที่ช่วยมาร้องกับพวกเรานะอยากเห็นใครที่สวยนี้ช่วยบอกสมัครก็ช่วยกันร้องในท่อนนี้นะนี่คือว่านะนี่คือว่าไฟดวงนี้คือไฟส่องนำทางให้เราได้พบเจอรักแท้และเป็นของผมชูขึ้นมาช่วยกันร้องนะใจฟังเพลงนี้บอกใจฟังเพลงนี้ เป็นนักบุญกับผู้ช่วย